นก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามฉันอยู่ตอนนี้นะวันนี้ฉันก็จะไม่ร้องเพลงนะฉันจะมาให้ดูหมาวิ่งไล่กัดคนฉันจะพาไปดูจัมโบ้นะท่านเราไปสอบถามจัมโบ้กันว่าเขาจะไล่คนให้เรากันไหมวันนี้นะเราไปดูกันเลยนะนี่คือจัมโบ้นะครับหมาตัวนี้เป็นหมาที่วิ่งไล่ใครก็ตามที่ผ่านมาหน้าบ้านจับหมาตัวนี้มันก็จะวิ่งไล่นะครับเดี๋ยวฉันจะให้ดูเวลามันวิ่งไล่คนนะฉันจะให้ดูปฏิกิริยาของมันและของคนเขาจะเป็นอย่างไรเวลาเจอเจ้าจัมโบ้ไล่นะฉันว่าไปดูกันเลยดีกว่าฉันก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะเวลามีคนผ่านมานะหมามันจะได้ไล่กับใครเขาเราจะได้ดูนะโอ้ยกายใจเลยมันบอลไล่เสยว่ะระหว่างที่เรามารอคนจะผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะฉันขอสัมภาษณ์นายหน่อยนะถ้าถนนเส้นนี้มันมีคนผ่านเยอะไหมแต่ละวันนะมีครับผมตอนเย็นๆจะมีสาวๆผ่านไปห้วยตะไมทุกวันเหรอครับผมเขามาทำอะไรกันนะมาเซลฟี่บ้างชมบรรยากาศแถวห้วยตะไมของเราผมก็ไม่อยากไปห้วยตะไมหรอกผมเบื่อความหล่อตัวเองเหรอครับผมมึงก็หนักเอาการเหมือนกันนะครับไม่ได้หนักผมพูดความจริงผมเบื่อความหล่อตัวเองเหมือนวันนั้นผมยังไปถือกล้องให้ต้องกับสดาวุฒิอยู่นั้นคุณพูดได้หน้าหมันไส้มากเลยนะก็ไส้มามันนี่ครับมันไม่ตลกกันนะถ้าคำพูดของนายก็ช่วยกันทำมาหากินบ้างครับขำๆกันมึงใช้เอฟเฟกต์ขำให้กูเลยนะได้นะทำได้นะเดี๋ยวก็ไม่กี่ชั่วโมงสาวก็กลับบ้านแล้วครับครับเราก็นั่งรอสาวใช่ไหมเนี่ยสาวจะลงมาจากข้างบนใช่ไหมหน้าอย่างกูสาวเต็มครับขี้เกียจเลือกนะผมไม่อยากไปไหนเลยเนี่ยนี่นั่งรอใช่ไหมนั่งรอสาวครับดูเฉยผมเดินแบบไปแป๊บเดียวกระดิกนิ้วสาวเต็มแล้วอันนี้คือใครนะนี่เป็นใครอันนี้คนตัดหญ้าหน้าบ้านผมเองคนตัดหญ้าหน้าบ้านเพิ่งบำบัดออกมาใหม่เสยอะไรฉันก็รอมานานแล้วไม่มีใครผ่านมาสักทีนะใช่นะฉันก็ว่าท่านจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะโอเคนะบ๊ายบาย